สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ DXC Live รายการที่จะสร้างการตระหนักรู้เพื่ออยู่อย่างปลอดภัยนะครับวันนี้สิ้นเดือน30กันยายน2563ครับคุณผู้ชมครับที่ผ่านมาตลอดหลายปีมานี้ช่วงที่มีพายุเข้าเราจะเห็นนะครับว่ามีวิกฤตเรื่องของการน้ำท่วมครั้งใหญ่โดยเฉพาะแถบทางภาคอีสานเนื่องจากว่าบริเวณนั้นมีแม่น้ำโขงครับที่ถือว่าเป็นปราการกั้นระหว่างประเทศไทยและประเทศลาวซึ่งตรงนั้นถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่เป็นจุดเสี่ยงหากมีการปล่อยน้ำออกมาเพราะว่าจริงๆแม่น้ำแม่โขงขออภัยครับแม่น้ำโขงไม่ได้มีเฉพาะฝั่งที่ติดกับประเทศไทยและลาวเท่านั้นแต่ยังมีเขื่อนที่กั้นอยู่ที่จีนแล้วก็มีการไหลเข้ามาด้วยแต่ว่าทีนี้ครับคุณผู้ชมเมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายทางนักวิจัยหลายๆท่านก็ได้พยายามที่จะศึกษารวมถึงหาข้อมูลเพื่อที่จะหาแนวทางการป้องกันน้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับวันนี้เฟรมอยู่กับแขกรับเชิญ3ท่านครับมีศาสตราจารย์ดร.สังกัมเชรสตาหัวหน้าโครงการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียดร.วรวิทย์มีสุขหัวหน้างานโทรมาตรฝ่ายนวัตกรรมสารสนเทศทรัพยากรน้ำสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนและหม่อมหลวงธนิษาชุมพลผู้อำนวยการศูนย์ภาษาสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียสวัสดีทั้ง3ท่านครับถามเรื่องของที่มาที่ไปของโครงการนี้ก่อนแล้วครับว่าจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วโครงการนี้เราเริ่มต้นมาจากอะไรครับในเรื่องของการจัดการแม่น้ำโขงเรื่องน้ำท่วมครับค่ะก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนทั้ง2สถาบันในการแนะนำเกี่ยวกับแบ็กกราวน์นะคะของโปรเจกต์นี้นะคะโปรเจกต์นี้อย่างที่คุณธนาคารได้พูดไปต้นนิดนึงว่าได้เป็นการร่วมมือกันระหว่าง2สถาบันก็คือสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียนะคะซึ่งก็คือ AIT นะคะแล้วก็สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำโปรเจกต์นี้นะคะได้ทุนมาจาก US Department of Interior หรือว่าถ้าเทียบเท่าคือกระทรวงมหาดไทยของประเทศไทยนั่นเองนะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมี USAID ก็คือหน่วยงานเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศแห่งสหรัฐอเมริกาเป็น2 funders ที่ตอนนี้ได้ให้ทุนกับเรามาทำโปรเจกต์นี้นะคะโปรเจกต์นี้เนี่ยเราโฟกัสที่บริเวณลุ่มน้ำโขงนะคะซึ่งก็อย่างที่ทราบกันอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งก็เป็นบอร์เดอร์ใหญ่ของเราให้กับเพื่อนบ้านเรานะคะจุดประสงค์สำคัญเลยของการทำโปรเจกต์นี้ก็คือการพัฒนาวิธีการที่จะมอนิเตอร์น้ำแล้วก็สภาพอากาศในบริเวณนั้นเพื่อประโยชน์ของประเทศไทยแล้วก็เพื่อนบ้านของเราด้วยนะคะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนื่องจากว่าอย่างที่คุณธนาคารได้พูดไปเราประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมตลอดเวลานะคะนอกจากฝนแล้วยังมีเรื่องของการปล่อยน้ำจากเขื่อนนะคะจากประเทศเพื่อนบ้านและประเทศเราเองซึ่งทำให้เกิดภาวะน้ำสูงนะคะก็จะกระทบกับชุมชนแถวนั้นแล้วก็ไม่ใช่แค่เรากับประเทศเพื่อนบ้านด้วยแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเมื่อเช้านี้เองโปรเจกต์นี้เพิ่งลอนช์กันไปนะคะที่สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำนะคะซึ่งเราก็ได้เกียรติจากต่างชาติมากมายเลยมารับฟังโปรเจกต์ของเราแล้วก็มาเพื่อจะพัฒนาความร่วมมือต่อไปได้อีกค่ะอันนี้เราถามถึงความสำคัญนิดนึงครับว่าทำไมจุดเริ่มต้นของเราต้องเป็นแม่น้ำโขงทั้งที่จริงๆถ้าอย่างหลายคนก็จะโฟกัสที่เมืองหลวงก่อนแม่น้ำเจ้าพระยาที่กรุงเทพมหานครแต่ทำไมเราถึงไปเริ่มที่แม่น้ำโขงค่ะอันนี้จะขออนุญาตถามอาจารย์สังกัมให้นะคะ So the first question, why was this area, the Mekong River Basin, was chosen as the research area? Yeah, actually, you know that floods and droughts are a common problem in Thailand, right? And the northeast of Thailand, they are, having floods and droughts every year. And we have chosen this north and northeast of Thailand, which is covering at least 6 provinces, because this area, they do not have the monitoring station for the weather-related information and also water level-related information. So to inform the local communities and to inform the local government agencies, so we need this kind of weather-related data and also the water-related data for preparedness from the floods and droughts. So this is one reason. The another reason is, these river from the north and northeast of Thailand, they all goes to the Mekong River, and this Mekong River is a transboundary river, and which is again impacting the neighboring countries, which is Laos. So we also want to provide this kind of floods and drought related information to the Laos community and also the government. That's why we have chosen this north and northeast of Thailand.
Thank you. So ขออนุญาตแปลนะคะ ครับ ก็อาจารย์บอกว่าอย่างที่เราได้คุยกันไปเมื่อกี้ว่ามันมีเหตุการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากในบริเวณลุ่มน้ำโขงนะคะซึ่งณปัจจุบันนี้บริเวณนั้นยังไม่มีการวัดข้อมูลยังไม่มีการหาหรือบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์น้ำที่มันมีคุณภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนพื้นที่ที่เรา cover ตรงนี้ก็คือ6จังหวัด6จังหวัดนะคะทางตะวันออกเฉียงเหนือถึงเหนือเลยนะคะก็คือเรียงขึ้นไปเลยเนี่ยซึ่งทั้งหมดตรงนี้เหตุการณ์น้ำท่วมทั้งหมดเนี่ยก็จะไป impact ไปมีผลกระทบต่อชุมชนในบริเวณจังหวัด6จังหวัดเหล่านี้ซึ่งนี่ก็เป็นที่มาที่ไปของว่าทำไมเราถึงต้องมาตั้งโปรเจกต์นี้ที่บริเวณนี้เพื่อที่เราจะได้ทำให้คุณภาพชีวิตของคนที่เนี่ยในบริเวณนี้ดีขึ้นนะคะเพื่อที่เราจะได้มีวิธีการเตรียมรับมือกับเหตุการณ์น้ำท่วมหรือแม้แต่สภาพภัยแล้งเช่นเดียวกันนะคะนอกจากนี้เนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าแม่โขงเนี่ยแม่น้ำโขงเนี่ยเป็น transboundary river ก็หมายความว่าเป็นแม่น้ำที่ไม่ได้ผ่านแค่ประเทศเดียวเป็นแม่น้ำที่ผ่านหลายๆประเทศนะคะซึ่งถ้าเราทำโปรเจกต์นี้ไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่จะได้รับผลประโยชน์นะคะประเทศลาวตอนนี้นะคะอยู่ตรงข้ามกันเลยเขาก็จะรับผลประโยชน์จาก Data ของเราเช่นเดียวกันค่ะครับถ้าให้ขออนุญาตถามตัวดร.วรวิทย์แล้วกันครับอาจารย์จริงๆเทคโนโลยีที่นำมาใช้ตรงนี้ครับเรามีอะไรบ้างแล้ววิธีการทำงานของมันเป็นยังไงครับครับตัวเทคโนโลยีโทรมาตรที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันเป็นรุ่นที่4ละนะครับรุ่นที่1เนี่ยย้อนกลับไป15 ปีที่แล้ว15 ปีครับเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก็คือทางนาโร่ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามาทำเวิร์กช็อปที่เมืองไทยแล้วก็คุยกันแล้วเราก็สนใจอุปกรณ์ตัวนี้เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันก็คือข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสมมติว่าถ้าเราสามารถหาข้อมูลเองได้เนี่ยมันก็จะช่วยหลายๆเรื่องแล้วถ้าเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยเราสามารถผลิตเองได้เนี่ยก็จะยิ่งดีหลังจากนั้นเนี่ยปีหนึ่งหลังจากเวิร์กช็อปเนี่ยเราก็ผลิตรุ่นที่1เสร็จปัจจุบันเนี่ยเป็นรุ่นที่4จะมีอยู่2รูปแบบครับรูปแบบแรกก็คือสถานีโทรมาตรตรวจวัดปริมาณน้ำฝนอัตโนมัติซึ่งก็จะตรวจปริมาณน้ำฝนอุณหภูมิความชื้นความกดอากาศนะครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือสถานีโทรมาตรตรวจวัดระดับน้ำอัตโนมัติมีเหมือนกันกับสถานีโทรมาตรตรวจวัดปริมาณน้ำฝนอัตโนมัติครับแต่เพิ่มในส่วนของเซ็นเซอร์ที่เอาไว้วัดระดับน้ำนะครับหลักๆก็จะมี2ส่วน2พาร์ทนี้นะครับปัจจุบันติดตั้งประมาณเกือบ1,000 สถานีทั่วประเทศครับแล้วหลักการทำงานของตัวเครื่องนี้ทำงานยังไงบ้างครับหลักการทำงานเนี่ยง่ายๆก็คืออันแรกก็คือโทรมาตรก็คือวัดแล้วก็สื่อสารออกไปก็จะตรงกับคำว่ามาตรแล้วก็โทรมาตร telemetry ใช่ครับทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าด้วยเทคโนโลยีสื่อสารที่เราแตกต่างจากญี่ปุ่นเราก็เลยเลือกใช้เทคโนโลยีของเราเองอย่างเช่นณตอนนั้นเนี่ยเป็น 2G ปัจจุบันเป็น 3G 4G แล้วจะเป็น 5G แล้วด้วยแล้วเรากำลังจะก้าวไปสู่ 5G เนี่ยซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะดีก็คือว่าเราสามารถเลือกแต่ละพาร์ทที่เหมาะกับประเทศของเราได้นี่ก็คือข้อดีของการที่เราเริ่มต้นจากจุดเล็กๆร่วมกันนะครับแล้วอย่างจริงๆข้อมูลที่ได้เนี่ยมันเป็นประโยชน์หรือว่านำไปต่อยอดยังไงได้บ้างครับค่ะอันนี้จะน่าจะเป็นคำถามของอาจารย์สังกัมนะคะ so the next question for us is in what ways can the data be used and by whom Yeah, that's very good question. Actually, we have already installed the 10 automated telemetry stations in 10 tributaries of the Mekong River. So the data we are transferring from the telemetry station to the server of Hydroinformatics Institute, and also that data will be transferred to the server of the AIT, and then we already prepared the website so that everybody can look at that website for those weather and water level related information. And we also want to develop the decision support system, and that decision support system will help the local communities and also the local government agencies to prepare against the floods and droughts. At the same time, we want to collaborate with other
international and intergovernmental agencies to transfer those data to their server. So that's also we are discussing now. ค่ะขออนุญาตแปลตรงนี้นะคะก็อย่างที่ทราบกันว่าเราจะติด telemetry stations ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคะอาจารย์ โทรมาตรครับ โทรมาตร 10 จุดนะ โอเคค่ะ10 จุดนี้นะคะก็จะ collect data ส่งทุก 10 นาทีใช่ไหมคะเท่าที่เข้าใจส่งทุก 10 นาทีซึ่งส่งมาแล้วเนี่ยก็จะไปอยู่ที่2เซิร์ฟเวอร์นะคะเซิร์ฟเวอร์แรกก็คือที่ HII สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นที่ AIT ที่ภาควิศวกรรมและการจัดการทรัพยากรน้ำนะคะซึ่งเป็นภาคที่อาจารย์เป็นอาจารย์อยู่นะคะซึ่งที่ AIT เนี่ย data ก็จะถูก monitor real time จะมีเครื่องที่เรา convert data เป็นการ monitor real time แล้วก็เราก็ได้สร้างเว็บไซต์เป็น web user interface นะคะซึ่งสามารถเปิดให้ public อะค่ะสามารถให้ใครก็ได้เข้าไปเช็คสภาพของน้ำอุณหภูมิหรือว่าความกดอากาศนะคะข้อมูลทุกอย่างจะเป็น public หมดเลยนอกจากนี้เนี่ยในระบบนี้เนี่ยทาง AT อยากจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า decision support system ก็คือระบบที่ช่วยในการตัดสินใจอันนี้จะเป็นส่วนของหน่วยงานรัฐท้องถิ่นมากกว่าที่อาจจะได้ประโยชน์เพราะว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยถ้าเป็นแค่ข้อมูลดิบๆเราก็คือแค่รู้ว่าระดับน้ำเท่าไหร่ใช่ไหมคะความกดอากาศเท่าไหร่แต่ถ้าเรามีระบบ models ที่สามารถจะวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดรวมกันนะคะแล้วก็สามารถที่จะ generate เป็น predictions เป็นการคาดคะเนว่าถ้าเป็นข้อมูลเหล่านี้ที่เข้ามาเนี่ยจะมีความเป็นไปได้ไหมที่มีน้ำท่วมเกิดขึ้นหรือจะมีภัยแล้งเกิดขึ้นซึ่งข้อมูลนี้ก็จะสามารถมีประโยชน์ต่อ public ต่อคนทั่วๆไปในชุมชนด้วยนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อาจารย์พูดถึงก็คือการที่เราอยากจะมีการร่วมมือกับต่างชาติด้วยนะคะเพื่อที่จะเอาซิสเต็มนี้ไปใช้กับประเทศเพื่อนบ้านเราหรือประเทศที่อาจจะมีปัญหาด้านภัยแล้งหรือว่าน้ำท่วมเช่นเดียวกันค่ะ So according to your research what situation about แม่โขง in last 3 months 3 เดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์น้ำActually, we have installed this telemetry station first week of September, but the planning for this project has been since many months. So if we want to look at the current situation of the weather and also the water level in 10 tributaries of the Mekong River, I can show you in the website that we have recently developed and this is the ทีมทีมงานขออนุญาตขึ้นภาพหน้าคอมพิวเตอร์หน่อยนะครับอันนี้เป็นภาพ Okay, this website. Yeah, so you can see that these are the locations which we have installed the automated telemetry stations, and these automated telemetry stations they monitor the weather-related information and also the water level information. So we can click to any one of these stations. For example, I want to click here. So this is the station which is in the Moon province. Yeah, this is in the Moon River, and this gives you the detailed location of this telemetry station. And if we can further click in this box, and we can see this website where we can see what is the current weather and also the water level information. For example, this is in Kongchiam district and Ubon Ratchathani province, and you can see this is the station code AIT011, and this is the date today, September 30, and we have the data of 2:10. So actually we can get the data every 10 minutes interval, and you can see the temperature, which is about 33.1 degrees centigrade. And also it gives the other weather related information like relative humidity and also the air pressure, and it also gives the information about the rain that happened during one day. Similarly, you can see that this picture, this is the condition of the water level during these 3 days, right? And if you want to look at the some of the impact from the rainfall in previous weeks, we can also select the date. For example, you can click here, and I want to show you one example that a few weeks ago Thailand had the tropical storm called Nual. So that is during September 18 to 20.
So I can show you that the information we have received So the during this data time in one period. day update every minute or every hour So Every it 10 minutes. updates 10 every minutes. 10 minutes. ข้อมูลนี้อัปเดตทุก 10 นาที ใช่ค่ะ Right. ใช่ ก็เป็นระดับน้ำนะรบกวน ใช่ นิดนึงเดี๋ยวยาวไป เดี๋ยว ครับ let me translate Yeah, for you now can see up to here. this point Yeah, okay yes. so อันนี้นะคะก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ได้กล่าวไปว่าทาง AT ได้ผลิตได้พัฒนาขึ้นมา develop ขึ้นมานะคะ ครับ เพื่อจะใช้ให้ใครก็ได้เข้าไปเช็คระดับน้ำสภาพอากาศอะไรก็ตามนะคะอย่างที่อาจารย์ได้แสดงให้เห็นไปมันมีทั้งหมด 10 จุดใช่ไหมคะที่เราเห็นเมื่อกี้แล้วก็ถ้าเรากดไปที่จุดใดจุดหนึ่งก็จะเข้าไปดูในแต่ละสเตชันแล้วก็ Data ก็จะมาทุก10 นาทีจะอัปเดตทุก10 นาทีนะคะนอกจากนี้เนี่ยถ้าเราจะดูตอนนี้ที่อาจารย์จะโชว์ให้ดูก็คือเมื่ออาทิตย์ที่ประมาณ18 สามารถเปิดย้อนดูได้ ใช่เมื่อ September 18 เรามี no un ใช่ไหมคะที่คุณธนาคารบอกเมื่อกี้ no un ใช่ไหมภาษาไทยเรียก no un เนาะภาษาอังกฤษเรียกว่า noel นะคะ ครับ แต่ว่าเนี่ยเราสามารถจะกลับไปดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะวันนั้นนะคะเราก็สามารถจะมีข้อมูลย้อนหลังเพื่อจะทำ prediction ได้ง่ายขึ้นด้วย ครับอันนี้ขออนุญาตถามย้อนถามดร.วรวิทย์นิดนึงครับแล้วถ้าอย่างนั้นข้อมูลตัวนี้กับของเดิมที่เคยมีทำมาทำไมเราถึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เราเทคนิคมันต่างกันยังไงทำไมมันถึงต้องทำใหม่ขึ้นมา ปกติแล้วเนี่ยสถานีโทรมาตรที่ทำร่วมกับทาง AT 10 สถานีเนี่ยเราเลือกจาก 2 เงื่อนไขครับเงื่อนไขแรกก็คือเป็นสถานีที่ยังขาดแคลนอยู่ ครับ ยังไม่มีติดตั้งนะครับโดยเฉพาะในฝั่งที่เป็นลำน้ำสาขาที่จะไปเติมลุ่มน้ำโขงอันที่ 2 ก็คือไม่ซ้ำกับสถานีที่มีอยู่เดิมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราด้วยความที่เราเป็นพาร์ทของประเทศไทยเนี่ยเราไม่สามารถที่จะติดตั้งสถานีโทรมาตรในแม่น้ำโขงโดยตรงได้ ครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นจุดที่ยังขาดแคลนข้อมูลอยู่บางส่วน การที่จะดูระดับความเปลี่ยนแปลงของน้ำโขงที่กระทบกับฝั่งประเทศไทย หรือแม่น้ำสาขาของประเทศไทยกระทบกับแม่น้ำโขงจุดเหล่านี้ครับทั้ง10 จุดเนี่ยก็ยังถือว่าขาดแคลนแต่ว่าข้อมูลที่เราพูดถึงเนี่ยข้อมูลพวกนี้เนี่ยมีอยู่ไหมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีติดตั้งอยู่นะครับแต่ว่าจะไม่ได้ติดชิดกับขอบหรือไม่ได้มอนิเตอร์พฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำโขงได้ดีเท่ากับ10 สถานีนี้ครับครับคือจริงๆก็อันดับแรกก็คืออย่างที่บอกว่าติดชิดกับขอบเพื่อเป็นการมอนิเตอร์ระดับแม่น้ำโขงด้วยแล้วอีกอย่างก็คือเติมเต็มในส่วนที่จริงๆยังไม่ครบนะครับเพราะว่าจริงๆระยะทางของแม่น้ำโขงก็ค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับถ้าอย่างนั้นเรื่องของการถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ปฏิบัติงานเนี่ยจริงๆตรงนี้เนี่ยเรามีการถ่ายทอดยังไงบ้างเพราะว่าคนที่อยู่หน้างานหน้าพื้นที่เขาก็ต้องมีการคอยตรวจดูตรวจเช็คอยู่ตลอดค่ะอันนี้จะเป็นคำถามของทางอาจารย์สังกัมนะคะ so obviously the local government agencies and local communities will play an important role basically in your project. So how do we ensure that we build enough capacity and for them, and how do we ensure that the transfer of knowledge is actually effective? Right. Actually, this project is not only installing the telemetry stations, but also we want to build up the capacity of the local government agencies. At the same time, local communities who wants to use this data, right? So under this project, we are also planning to conduct a training, probably within 2-3 months. We will invite all the local government agencies, at the same time, local communities, and we will provide training on how to use those data and also how to take care of these telemetry station, because ultimately we want to transfer these telemetry stations to the local communities after we finish the project. So that will serve for the transfer of knowledge, data and information to the local communities. Thank you. ก็ทางเราก็เข้าใจถึงความสำคัญของ knowledge transfer นะคะแล้วยิ่งเราจะมีการ hand over ก็คือส่งทอดส่งมอบสินะส่งมอบเจ้าตัวเทคโนโลยีเนี้ย system เนี้ยให้กับทางหน่วยงานรัฐท้องถิ่นใช่แล้วก็ชุมชนด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยทาง AT ก็จะจัดเป็นคล้ายๆกับ capacity building trainings ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่า training เนี้ยจะเกี่ยวข้องกับส่วนไหนอย่างถ้าหน่วยงานรัฐก็อาจจะต้องมา training ในเชิงของ technical หน่อยใช้ดูข้อมูลที่เป็นข้อมูลดิบหน่อยหรือดูแลตัวเครื่องฮาร์ดแวร์เองส่วนเทรนนิ่งให้ชุมชนก็จะเป็นอีกภาคหนึ่งอีกส่วนหนึ่งซึ่งก็ต้องทำให้เขาเข้าใจพื้นที่ของเขาด้วยแล้วก็ให้เขาเข้าใจวิธีการใช้ข้อมูลที่เราผลิตออกมาจาก
โปรเจกต์นี้ได้นะคะ ครับ ขออนุญาตกล่าวเสริมนิดหนึ่งนะครับ ครับ จากทางฝั่ง AIT ก็คือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่ว่าทางสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำเนี่ยได้ทำงานร่วมกับชุมชน ก็คือมีทั้งเครือข่ายการจัดการน้ำชุมชน เครือข่ายการเตือนภัยน้ำชุมชนนะครับในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงเนี่ยก็จะมีหลักๆเนี่ยก็คืออย่างเช่นที่อุบลราชธานีเนี่ยเรามีที่ผาชัน ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์ที่จะได้กับรัฐบาลท้องถิ่นเองเนี่ยก็ส่วนหนึ่งประโยชน์ที่จะได้จากชุมชนเองก็อีกส่วนหนึ่งนอกจากในเรื่องของเตือนภัยแล้วเนี่ยยังสามารถใช้เครื่องมือที่มีอยู่ข้อมูลที่มีอยู่ในการบริหารจัดการน้ำเพื่อภาคเกษตรของเขาได้ด้วยครับ ตรงนี้เนี่ยมีคนถามมาในไลฟ์ครับเรื่องตรงนี้ก็คือเรื่องของการจัดการน้ำเพื่อการเกษตรตอนนี้จริงๆนะภาคอีสานค่อนข้างที่จะขาดแคลนจำนวนมากตรงนี้เราได้มองไปถึงในอนาคตไหมครับว่าตัวข้อมูลตัวนี้เราจะเอามาช่วยเหลือยังไงครับในเรื่องของภาคการเกษตร ถามใครดีคะ ถามทีละท่านเลยก็ได้ครับน่าจะมีข้อมูลที่แตกต่างกันอยู่ครับ Okay, so somebody on our Facebook Live right now Yes. is actually asking about how the data we are generating can be used in agriculture in the future, maybe. Right. Actually, the website we are creating here, this gives the real-time or near real-time information of the, say for example, rainfall, right? So this will also give the real-time information of the temperature. So these weather-related, events will largely impact the agricultural production. So if they know that okay, this will be the rainfall in the future, this will be in temperature in the future, then they can prepare in advance because the agricultural production they will largely dependent on this kind of rainfall and temperature-related data. So at the same time, we are also building this decision support system, and the purpose of the decision support system is we plan to provide this kind of information. For example, whether the drought event is happening very soon or after 2 months or 3 months, then they can prepare their agricultural activities in advance. So they can use this kind of information. อย่างที่เรียนไปก็คือข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นข้อมูลที่ออกสู่ประชาชน Public เปิด Public นะคะเพราะฉะนั้นแม้แต่เกษตรกรเมื่อได้รับเทรนนิ่งในการใช้เว็บไซต์หรือในการหาข้อมูลเหล่านี้ก็สามารถจะรู้ข้อมูลปัจจุบันและอย่างที่ได้เรียนไปว่า decision support system ของเราหรือระบบการช่วยการตัดสินใจเนี่ยก็จะมีข้อมูลที่ออกสู่สายตาประชาชนเหมือนกันซึ่งจะเป็นลักษณะของ warning system เพื่อจะบอกว่าน้ำจะท่วมมีเกณฑ์ที่น้ำจะท่วมแล้วนะจากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเราสามารถจะ make prediction ไปในอนาคตได้ซึ่งส่วนนี้เกษตรกรสามารถจะเอาข้อมูลนี้ไปเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหน่วยงานรัฐเองก็สามารถจะเตรียมรับมือหรือช่วยประชาชนแถวนั้นเตรียมรับมือได้เช่นเดียวกันครับดร.วิทย์มีอะไรเสริมไหมครับเรื่องของการจัดการน้ำเพื่อการเกษตรส่วนที่จะเสริมก็คือว่าสถานี10 สถานีเนี่ยเป็นส่วนเติมเต็มเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบที่เรา provide ให้กับทั้งประเทศเนี่ยผ่านทางสทนช.กับสสน.เนี่ยก็คือระบบการข้อมูลน้ำแห่งชาตินะครับสามารถเข้าดูได้ที่ thaiwater.net นะครับทั้งเว็บไซต์ทั้งมือถือก็มีทั้งแอปเพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรชุมชนที่เราทำงานร่วมด้วยเนี่ยเขาจะได้รับการสอนเรื่องการใช้เทคโนโลยีการติดตามแล้วก็การประเมินว่าพฤติกรรมของคนลักษณะอย่างนี้เนี่ยเขาจะได้ผลตอบแทนในภาคเกษตรเขาเพิ่มขึ้นมากได้อย่างไรนะครับอันนี้นี่ก็เป็นการเอาเทคโนโลยีและข้อมูลเนี่ยนำไปสู่การปฏิบัติจริงนำไปสู่ผลประโยชน์ที่ได้รับจริงในภาคประชาชนครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งแล้วอย่างเทคโนโลยีนี้ตอนนี้มันมีข้อจำกัดอะไรบ้างไหมครับเทคโนโลยีนี้นี่จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีข้อจำกัดหลักๆก็คือตัวเทคโนโลยีเองเนี่ยมันมีการปรับรุ่นปรับเวอร์ชันอยู่เสมอนะครับในส่วนนี้เนี่ยเราเองเนี่ยในลักษณะของงานวิจัยเนี่ยเราเองก็พยายามก้าวไปให้ทันกับเทคโนโลยีอย่างเมื่อสักครู่ที่พูดก็คือจากเทคโนโลยี 3G 4G เนี่ยจะก้าวไปสู่ 5G ได้ยังไงเราก็ต้องเตรียมรับมือในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของข้อมูลก็เช่นกัน
ทุกวันนี้พูดกันเยอะมากเรื่อง Big Data ข้อมูลปริมาณมากข้อมูลหลากหลายมากเราจะทำยังไงสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการที่แน่นอนแหละว่าสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำเป็นหนึ่งในหลายๆหน่วยงานที่ติดตั้งโทรมาตรเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมีโทรมาตรเป็นหนึ่งเดียวเกิดผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยเราก็ต้องมาจัดดีๆว่ากรองดีๆว่าสถานีไหนเป็นสถานีที่เราควรจะชูเป็นสถานีหลักให้ความสำคัญจัดลำดับนะครับแล้วก็กรองข้อมูลที่มีคุณภาพเพื่อประโยชน์สุดท้ายก็ตกมาที่ประเทศไทยนะครับเพราะว่ามันมีมากทีนี้เราก็ต้องเลือกละว่าจะเอายังไงตรงไหนที่ยังขาดก็ต้องไปเพิ่มตรงไหนที่มีอยู่แล้วมากก็พิจารณากันอีกทีนึงครับครับนี่ถามดร.สังคาม you have the future plan of this project that how what do you will develop in the future this project Yeah, that is also a very important question for us, for both project implementing partners, AIT and HII. In fact, we are coming here just after launching the project ceremony, and during that time, we invited a lot of government agencies, international and intergovernmental agencies, and also some of the other stakeholders to participate in the kickoff meeting. And in that kickoff meeting, we also expressed to collaborate with all the agencies if we can develop some future project so that this project can be continued and try to address the water resources management challenges in the future. At the same time, as an academic institute, we also want to upscale the installation of these 10 telemetry stations to more number of locations and then try to conduct more research that will be helpful for improving these telemetry systems in the future. And the next step, we are also planning to develop the decision support system, not only for the flood forecasting and drought forecasting. We also want to develop the decision support system, which can also evaluate what are the impact of the floods and droughts in the economic sector and what kind of solutions we can propose to minimize this economic impact. So this is our future plan. So you say it's out of scale from this 10 station, but not only in Mekong River but also in other river in Thailand. Yes, because now it is only 10 locations. So there are some other areas where there is frequent flooding and drought. So we want to install in those locations and also try to develop the decision support system for that location. That's our future plan. ค่ะก็มีสองส่วนใหญ่ๆนะคะกับคำตอบของอาจารย์อย่างแรกก็คืออย่างที่เรียนไปเมื่อเช้านี้เราเพิ่ง launch โปรเจกต์นี้เป็นครั้งแรกนะคะแล้วเราก็เราหวังว่าจะมีการร่วมมือกันนะคะระหว่างหน่วยงานรัฐแล้วก็หน่วยงานอื่นๆด้วยเพื่อที่จะพัฒนาโปรเจกต์นี้นะคะแล้วก็research ในลักษณะนี้เพื่อโปรเจกต์ต่อๆไปด้วยนะคะซึ่งก็จะมีผลดีต่อไม่ใช่แค่ประเทศเราแต่ก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านทุกคนที่ได้รับผลประโยชน์ตรงนี้นั่นคือส่วนแรกส่วนที่2ก็คือสำหรับทาง research ของ AIT แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะคะของเราเนี่ยเราพยายามที่จะ upscale ทำให้สเกลมันใหญ่ขึ้นนะคะจากโปรเจกต์นี้เช่นติดตั้งสเตชันให้มากขึ้นนะคะในหลายจุดที่อาจจะมีปัญหาด้านภัยแล้งแล้วก็น้ำท่วมเช่นเดียวกันแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อาจารย์พูดถึงก็คือณตอนนี้ decision support system เนี่ยการที่เราเอาข้อมูลดิบมาแล้วก็มาวิเคราะห์เนี่ยณตอนนี้เราอาจจะวิเคราะห์ได้แค่ภัยแล้งจะมาเมื่อไหร่หรือว่าน้ำท่วมจะมาเมื่อไหร่แต่ในอนาคตอาจารย์ต้องการจะเอาเกี่ยวกับส่วนที่เป็นเศรษฐกิจนะคะก็คือสามารถที่จะวิเคราะห์ในเชิงของในเรื่องของความเป็นอยู่เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของเกษตรกรรมนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะไปกระทบกับชุมชนนั่นแหละนะคะแล้วก็จะมีผลดีต่อชุมชนถ้าเขาได้รับรู้ข้อมูลเหล่านี้นะคะซึ่งถ้าเรามี decision support system แบบนี้มันก็จะช่วยลดimpact ช่วยลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในทุกๆด้านและที่สุดก็คือในด้านเศรษฐกิจของเขาขออนุญาตถามในฐานะผู้ที่ทำงานได้ไหมครับส่วนตัวเองจริงๆเราก็รู้ว่ามีการร่วมมือของหน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับแต่ว่า
ฐานะผู้ทำงานเราอยากจะให้มีหน่วยงานไหนที่เข้ามาซัพพอร์ตเรามากกว่านี้ไหมในเรื่องอะไรบ้างไหมครับ Do you have any particular agencies that you would like to have collaboration with in particular? Right. Actually, the projects we are conducting now is very useful for the water management agencies. They are, of course, local government agencies such as Rural Irrigation Department, Department of Water Resources. Not only these government agencies, there are some other agencies, looking after these disaster-related issues. For example, Department of Disaster Prevention and Mitigation. So these are the government agencies we want to collaborate. But at the same time, since we are doing this project in the transboundary river, so there is intergovernmental organizations, and for example, we have Mekong River Commission, we have Asian Disaster Preparedness Center (ADPC), and also the Stockholm Environment Institute. So we are working in the similar issues related to water resources management, and we are also thinking to develop some kind of new opportunities to conduct this future project. ก็มีทั้งภายในประเทศและต่างประเทศนะคะที่เราอยากจะร่วมมือด้วยภายในประเทศก็จะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการทรัพยากรน้ำต่างๆนี่จะแย่แล้วเพราะไม่ได้เตรียมภาษาไทยมา ก็จะมี Royal Irrigation การประปาไหมคะกรมชลไม่ทราบโอเคก็คือหน่วยงานต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับการจัดการน้ำในประเทศไทยนะคะก็สามารถจะร่วมมือได้หมดเพราะว่าเราทำงานในเรื่องเดียวกันส่วนทางต่างประเทศเนี่ยอาจารย์ก็มองไว้ว่ามันควรจะมีเรื่องของการร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลต่างประเทศด้วยอาจจะเริ่มจากในเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันก่อนซึ่งอันนี้ก็เป็นที่อาจารย์ตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะไปที่ลาวให้ได้เพราะตอนนี้ลาวได้ผลกระทบแล้วก็จะได้ผลดีจากเราชัดเจนมากที่เราติดตรงนี้อยู่ซึ่งตรงนี้ก็จะมีอีกหลายองค์กรองค์กรนานาชาติอะค่ะที่เขาทำงานเกี่ยวกับด้าน water management เช่นเดียวกันอันนี้เราเวลคัมหมดเลยแล้วอย่างดร.วรวิทย์เองจริงๆตรงนี้เรามีไหมครับหน่วยงานไหนที่เราอยากให้ซัพพอร์ตเรามากขึ้นกว่านี้ไหมครับตอนนี้เนี่ยตัวสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำเองซึ่งเป็นคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติเนี่ยร่วมกับทางสทนชเนี่ยมีทั้งหมด40กว่าหน่วยงานแล้วนะครับที่แชร์ข้อมูลร่วมกันข้อมูลเรื่องน้ำข้อมูลเรื่องภูมิอากาศอะไรพวกนี้เนี่ยครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยบรรยากาศค่อนข้างไปในทางที่ดีนะครับในระดับประเทศไทยในระดับอาเซียนเราก็จะเป็น AHC ก็คือ ASEAN Hydroinformatics Center ด้วยนะครับซึ่งในระดับอาเซียนเนี่ยเราเองก็เป็นตอนปีนี้รู้สึกว่าไทยเราจะเป็นเจ้าภาพนะครับก็น่าจะมีบรรยากาศที่ดีในระดับประเทศแล้วก็ในระดับภูมิภาคของเราครับนี่นะครับก็คือในด้านของการบริหารจัดการในแม่น้ำโขงนะครับ and if you want any support you can contact us at Disaster Communication Development Center of Thai PBS Yes we are very much looking forward to collaboration with Thai PBS also thank you very much thank you ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณศาสตราจารย์ดร.สังกัมเชสตานะครับหัวหน้าโครงการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียดร.วรวิทย์มีสุขหัวหน้างานหัวหน้างานโทรมาตรฝ่ายนวัตกรรมสารสนเทศทรัพยากรน้ำสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนและหม่อมหลวงธนิสาชุมพลผู้อำนวยการศูนย์ภาษาสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียครับ Thank you for joining us today ขอบคุณครับนี่ครับคุณผู้ชมเราก็หวังว่าในอนาคตนะครับการบริหารจัดการน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำโขงหรือว่าแม่น้ำอื่นๆในประเทศไทยจะมีการบริหารจัดการที่ดีขึ้นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการเกิดน้ำท่วมตามจุดต่างๆรวมถึงเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงภัยแล้งด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของ DXC Live ในวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ